ก็อาจารย์เขากำลังเปิด PPT ก่อน我来试一下共享屏幕啊。เดี๋ยวตรงนี้จะเลื่อยไปเลย大家可以看到我的屏幕吗？可以看到，洪老师。可以看到吗？可以。可以看到。那我们就用手机共享的形式啊。好的。好，邀约。首先一个成功的邀约，它一定是关系到位。เขาบอกว่าสิ่งที่เราต้อง 共享 ทำ 的 สำเร็จ 形 ใน 式 การ 啊。 นัดก็คือว่าเราจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนที่เราจะนัดคือเราต้องผูกสัมพันธ์ 邀约 แบบว่าดีให้เขารู้สึก 首 ดี 先 กับ 一 เรา 个成功的邀约，它一定是关系到位。成功哪四步成功8步的话，就是从我们的刻画梦想啊，成功第一步 ความ 是刻 สำ 画 เร็ 梦 จ 想。 8 ประการก็คือเริ่มต้นก็คืออะไรเราตั้งความมุ่งมั่นก่อนคือตั้งเป้าหมายก่อนใช่ไหม我给大家共享一下我的 PPT 哈。 ตั้งเป้าหมายเสร็จเราก็เขียนรายชื่อ 第一步是刻画梦想，第二步是下定决心， ตั้งความ 承 ตั้ง 诺， เป้า 第 หมาย 三步是列名单， สร้างความตั้งใจแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็นัด 第五步是事业说明， 第六步是跟进后续的一个管理，第七步是检查 ที่ 进 6 ก็ 度， คือติดตาม 第八步 ที่ 是复 7 ก็ 制。 คือ 这 เหมือน 是 กับว่า 成功的8个步骤， ดู 我 ว่า 们做爱多 เรา 美事业永 ติด 远都 ตาม 是 ไป 围 แล้ว 绕 เนี่ย 着8个步 ลูก 骤 ค้ามีปัญหาอะไรอ 来 ย่าง 进 เงี้ย 行的。那今天呢，因为很多伙伴家人们反 ที่ 映，就 8 ก็ 说 คือ 在邀约的 ทำ 过 ซ้ำ 程当中遇到最大的困难，那我们就今 บอกว่า 天 แต่ละคน 首 เนี่ยก็ 先 คื 来 อว่า 分 เจ 享 อ 一 กั 下 บ 邀约 ปัญ 好 หา 吗？ ในการนัด 这个课件也比较长。好，成功邀约。关系到位才能邀约。那在这个前提之下，一定 เขาบอกว่าเราจะต้องมีความสัมพันธ์ก็คือว่าก่อนที่เราจะนัดคนคนนี้คือเราจะต้องเริ่มเหมือนกับว่าปูทางก่อนก็คือว่าให้เขารู้สึกดีกับเราแล้วก็มีความสนิทคือมีความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่ง是对方是有所了解的啊，或比较熟悉的，就是跟咱们关系比较好的这些朋友，那我们要了解对方。 ก็คือว่าเราจะต้องเข้าใจเพื่อนคนนี้ด้วยแล้วก็เราก็จะต้องเข้าใจเขาระดับ 工作、生活、家庭情 เรา 况。 จะต้องเข้าใจถึงอายุของเขาแล้วก็การงานของเขาธุรกิจสิ่งที่เขาชอบนะแล้วก็ชีวิตประจำวันของเขาแล้วก็สภาพครอบครัวสภาวะครอบครัวแล้วก็ร่างกายแล้วก็นิสัย 身体、性格等等，只有当我们了解他的时候，我们才可以找到对方的需求。 ถ้าเราเข้าใจตร 如 ง 果 นี้ 你 แล้ว 都不 เนี่ย 了 เรา 解 ถึง 他 จะ 的话， หาเจอ 你 สิ่ 怎 ง 么 ที่ 样 เขาต้อง 去 การ 邀约他呢？根本就找 เรา 不 ถึ 到 ง 对 จะ 方的需 รู้ 求 ว่า。เราจะไปนัดเขายังไง 然后呢，我们平时的时候，如果你想要做成这个爱多美的事业，那你一定要就平时的时候跟朋友就要保持一个 เวลาป 经 ก 常的 ติ 一个 ก็ 联 คือ 络。 ว่าถ้าเราอยากที่จะสำเร็จในการที่จะทำอะโทมี่แล้วก็เรานัดเราแบบคุยแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรเวลาปกติในชีวิตประจำวันเราจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าเจอหรือว่าติดต่อกันบ่อยๆถ้าเราไม่มีโอกาสเจอก็อาจจะโทรศัพท์สักวันหนึ่ง2-3 วันครั้งหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือโทรคุยกันบ่อยๆให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเราเหมือนติดต่อกันอยู่เสมอ就是我们要经常去关心对方。 เราจะต้องไปเอา 不 ใจ 是说一 ใส่ 上来 เขา 就 อยู่ 邀 เสม 约 อ 的，一定是有一个铺垫啊，一个建立信赖 เพราะว่า 感 การ 的一个 ที่ 过 เรา 程。 จะนัดเขาอะเรา 朋 ก็ 友 จะ 也 ต้อง 是 เริ่ม 需 ต้ 要 น 维 จากกา 护 ร 的 ที่。แบ 当 บ 我们关系 เริ่ 很 ม 不 ปู 错的时 ทาง 候，是 เริ่ 不 ม 是有时候 ส 邀 ร้าง 约 ค 就 วาม 很 สัม 简 พันธ์ 单 กันก่อน 如果今天关系没有到位的时候，你发现 แต่ 邀 ถ้าวั 约 น 就 เนี้ 是 ย 很困难 คือ。เราไม่มีความสัมพันธ์เหล่านี้อยู่ดีๆเราจะ 那 ไป 平 พู 时 ด 的 เขา 话 ก็ไม่ฟัง 多 เรา 关心关心对方啊，经常就是有事儿没事可以经常联系一下。 บางทีไม่มีว่างๆเราก็โทรคุยนิดนึงอะไรเงี้ยไม่จำเป็นคุยอะไรก็ได้也可以说啊，有空啊，什么时候去看看你。我觉得这个朋友之间不一定说是，今天非要合作我们才 เพราะ 去 ว่าเพื่อน 联 กั 络 บเพื่อน 的。 เนี่ยไม่ใช่ 就 ว่า 不 วั 合 น 作 นี้ 的 คื 时 อ 候， จะต้อง 平 เห 时 มือน 都 กับ 要 ว่า 保 ทำ 持 งาน 一 หรือว่า 个 ทำธุรกิจ 联 ด้วย 络。 กันหรื 这 อ 样 ว่า 的 จะ 话 ต้อง 就 มี 是 ผลประโยชน์ต่อกั 咱 น 们 เรา 是 ถึงจะ 心 ติด 里 ต่ 面 อ 是吧，就真正的去关心 แต่ 朋 ว่า 友。 เรากับเพื่อนเนี่ยก็คื 关 อ 心 ว่า 朋友，
然后ก็คือใจ很自ต่อใจ然的啊，有时候就是真的，你想要让他跟他合作或者跟他讲什么事情的时候，就非常自然的一件事情。เพราะว่าถ้าเรามีใจให้กันแล้ว或者เนี่ย也可以说，เว哎呀，ลาเราจะ好久没พูดอะไร见面了，เรา我มัน们在一起ก็จะเป็น吃เรื่องที่ธรรม个饭吧，什ชาติ么时候有มาก空啊？经常寒暄沟通。 ๆเวลา那ปกติเราก็ 我 คุ 经 ย 常 กัน 是 อะ 在 ไร 寒 เป็น 暄 เรื่อง 过 ป 后 ก 呢， ติ 我 ธร 就 รม 开 ดา 始 เราก็คุย 邀 กัน 约了啊，就开始邀约了，就是有时候就是很自然的、很家常的，生活当中就是聊天聊着，我就可以开始去邀约他。那 เพราะ 总 บา 体 ง 来 ทีป 说， ก 邀 ติ 约 เนี่ยบาง 其 ที 实 คุ 真 ย 的啊， โทร 你说它 หา 简 เนี่ย 单， พอ 它也很 เรา 简 มี 单， ความ 关 สัม 系 พัน 到 ธ์ 位 กัน 很简单。 เละ 对有的人 เห 说 มือนกับ 很 ว่า 简 เป็ 单， น 但是对 คุย 有 กัน 的 เป็น 人 ประ 来 จำ 说 แล้ว 就 เนี่ 比 ย 较 พอ 困难。 เหมือนกับ 所以 เรา 说邀约它 วัน 是 นี้ 一 เรา 门 จะ 比 นัด 较 เราก็ 深 จะ 的 นั 一 ด 个 อย่าง 技 ธรรม 术 ชา 啊， ติคุยกัน 它 อย่าง 可 ธรร 以 ม 有的 ชา 时 ติ 候可以非常简单直接， แล้วมันจะเป็น 关 สิ่ง 系 ที่ 到位 ง่า 就 ย 非常简单和直接。那有的时候那也要找准对方的需求，就 แล้ว 是 ก็ 投 เรา 其 ก็ 所 จะต้อง 好。 หาความต้องการของฝ่ายตรง 有 ข้าม 的时 ด้ว 候 ย 呢也需要什么一点点神秘感一点点 แล้ว 神 ก็ 秘 บาง 感， ครั้ 所 ง 以 ก็ 邀 อาจ 约 จะ 它 ทำ 还 ให้ 是有 รู้ 一定的 สึก 技巧 เขารู้สึกอยากจะรู้ 总体来说的话，就是说，简单易懂，你要非常 แต่ 生 ว่า 活 เว 化 ลา 的去 ที่ 跟 เรา 人 พู 家 ด 聊 กับ 天 เขาเนี่ยเราจะต้อง 然 พูด 后 แบบ 呢 ง่าย 在 ๆ เข้า 表 ใจ 达的 ง่า 时 ย 候，你要 แล้วก็ 很有感染 พู 力 ดยาว 很有感染力，注入你的情感包括一些技巧方式方法 พวก 和 นี้มัน 技 จะ 巧。 ต้องมีเค 那 ล็ 我 ด 们 ลับ 接下来就是要跟大家去讲一些邀约的话术邀约的话 เดี๋ยว 术。 จะสอนวิธีนะคะว่า 那这个 วิ 邀 ธี 约的 กา 话 ร 术 พู 呢， ด 我们就 นัด 分 เนี่ย 两 จะ 大 ทำ 类 ยังไง 分两大类，一类呢就是产品体验邀约，就 是 การนัดเนี่ยก็แบ่งเป็น2อย่างอย่างที่1ก็คือนัดอะไรนัดให้ได้ทดลองใช้สินค้า 以产品为导向，就是 ก็คือใช้ 就 สิน 是把 ค้า 它 ก่อ 定 น 位成一个消费者。那大多数时候我们用的是这样的邀约的一个方式 ผู้บริโภคให้เขาซื้อสิน 这 ค้า 就是 ใช้ 可以非常简单直接了 อันนี้ 比 คื 如 อ 说 เป็น 你 สิ่ง 说 ที่ง่ายมาก 我开了一个我最近开了一个全球的线上购物超市卖的都是全世界优质的这些进口的商品。 ๆเขาบอกว่าตอนนี้เขาดูในเว็บไซต์ตอนนี้มีเยอะมากเลยที่ 包括我们 ขา 的 ย 日用品 ของนำเข้าที่แบบว่าคุ 就 ณ 是 ภาพ 品 สู 质 ง 非常的高但是价格呢都是非常的 แต่ 便 ว่า 宜 แพงมาก 非常非常便宜超级好用。比如说我们的牙膏呀牙刷呀我们这是不 เรา 是 ก็ 每 อาจ 天都 จะ 要用的 แต่ว่าเขาบอก 洗 ว่า 发水 อะ 呀 โท 洗 มี่ 面 ข 奶 อง 呀 มัน 护肤 ไม่ 品 แพ 呀 งใช่ 等 ไหม 等 เรา 所 ก็ 有这 แนะ 些咱 นำ 们 เขาได้ 生 เรา 活 ก็ 日 บอกว่า 常 ตอน 用的 เนี้ย 东西都 เรา 有 รู้จัก 我 ห้างสรรพ 用 สิน 了 ค้า 好 ออน 多 ไล 好多 น์ 真的太好用 ร้าน 了 หนึ่ง 以前 ซึ่ง 我发现我以前 ที่ 从 เนี่ 来 ย 没有用过 เหมือ 这 น 么 กับ 好 ว่า 的 สิน 产 ค้า 品 คุณภาพสูงมากแต่ว่าราคาเนี่ยถูกจริงๆเลยแบบว่าใช้ดีมาก 我也希望你能够去感受一下这个产品的这个 ๆ แล้วก็ฉันรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าดีมากฉันชอบมากเลยแล้วก็อยากที่จะให้คุณลองใช้ดู 感觉真的非常好，你要不要过来体验一下呀？ คุณ 这是一种 จะ 非 ล 常 อง 直 ใช้ 接的 ดูไหม 邀约，就是没有那么多绕弯 คือเราก็ 就 คือ 是 พูด 其 แบ 实 บตรงๆไปเลย 很简单， คื 因 อ 为我们 เรา 现 ไม่ 在 ต้อง 好多 ไป 人 แบ 都 บ 是在 ไปเลี้ยว 兼 ไป 职 เลี้ยว 创 มา 业 อะไร 当 เงี้ย 中。 เราก็ 那 พู 我 ด 们 ไป 最 ต 近 รงๆเลย 开了一个这样的一个购物超市，那也是非常自然的一件事情，就直接 ก็ 切 บอก 入 ว่า 进 เป็น 去 ร้านสินร้านห้างสรรพสินค้า 然后或者 ออน 说 ไลน์ แต่ว่าของเนี่ยดีมากแล้วก็ราคาถูก 然后我们再去 เรา 什么 เคย 再 ใช้ 去深入一点也可以这样子讲比如我最近用了一个进口的护肤品 หรือไม่ก็ 或者说 ช่วง 日 เนี้ย 用品 คือ 都可 ใช้ 以的 สินค้าอย่าง 真的 เป็นสิน 太 ค้า 好用 ที่ 了 นำเข้าจากเกาหลีแบบ 用 ว่า 完以 ใช้ 后 ดี 我 มา 这 ก 个脸就像剥了壳的鸡 คุณ 蛋 ดู 一样的 ผิวของ 又白又嫩又 ผิว 光 ของผม 关 เนี่ย 键是东西 แบบ 还 ว่า 很 ผิว 便宜 เปลี่ยน 你 ไป 有空也赶 มาก 快来 เลย 体验 ผิ 一 ว 下 ดี 吧 มากๆ เพราะว่าใช้สินค้าของ 然后有时 เกาห 候 ลี 我 ตัว 还 เนี้ 会 ย 说，哎呀，我用了这些产品以后，我才知道我们原来在这个生 หรือ 活 ไม่ 用 เรา 品 ก็อาจจะ 像 บอก 护肤 ว่า 品ของที่สมัยก่อนนะเคยใช้แบบผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยแต่เพิ่งจะมารู้ว่าตอนเนี้ยก็คือตัวเองอ่ะเปลืองเงินไปเยอะมากกับของเหล่าเนี้ยตอนเนี้ยที่เราใช้อยู่อ่ะสินค้าที่เราใช้อยู่ตอนเนี้ยมันเป็นสินค้าที่แบบราคาถูกแล้วก็ใช้ดีเหมือนกับสมัยก่อนที่เคยใช้แพง保健品日用品，我们每个月是不是要花很多钱在这上面？ ๆสมัย 我 ก่อน 才 เรา 发 ต้อง 现 ใช้ 我 เงิน 花 เย 了 อะ 多 มา 少 กใน 冤 การ 枉 ซื้อ 钱。 ไอ้ครีมบำรุงผิวแต่ 以 ว่า 前 ตอน 花 นี้ 了 ไม่ 很多很多 ต้ 的 อง 冤枉钱，而且效果我的皮肤一直还是又黑 แล้ว 又 ผล 暗 ลัพ 的 ธ์เนี่ย 那种 ผม 状态， ผิ 效 ว 果 ขอ 还 ง 一 เรา 般 เนี่ย 般。 ดีขึ้นมาก 那 ๆเลย 现在用了这个以后，发现效果真的太好了。你好久 ต 没 อน 看 นี้ 到我 ใช้ 了， คือรู้ 你 สึก 看 ว่า 到 ประ 我 ทั 以 บใจ 后， สินค้า 你 มาก 你就会发现我变化很大。最近，
ถ้าคุณได้เจอ那เนี่ย这个效จะรู้เลย果ว่า不但效果แบบเป好，ลี่ยน 而 ไป 且 มา 可 ก 以让我们省下一大笔的家庭开支，太划算了。
你明天有没有空 เพราะเราก็สา 过 มา 来 รถประ 体 หยั 验 ด 一 เงิ 下 นด้วยอะไรเงี้ย 或 ถ้า 者 พรุ่ง 说 นี้คุณว่างไหม 或者 มีเว 说 ลามา 哎我最近我告诉你一 ล 个 อง 好 มา 事 ลอง 情 ดู 我 ก็ 最 ได้ 近 นะ 了解到用了一款染发剂是进口 หรือ 的 ไม่ก็อาจจะบอกว่า 纯 เอ๊ะ 植物的 ช่วงเนี้ยเหมือนกับว่ามี 非常的安全它没有铅汞 ครีม 啊没有 โก 重 กผ 金 ม 属没有一 ยา 点 โกกผ 点 ม 异 อัน 味 นึงจาก 它也用完以后 นำสิ 也 น 不 ค้า 伤头 นำเข้า 皮 แล้วก็ใช้ดี 染 มาก 完以 เล 后 ย 染完头发以后 แล้วก็ 还非常 คุย 的 กับเขา 味 แล้ว 道 ก็ 特 แนะ 别 นำ 好 เอ๊ะ 闻 จะลองใช้ดู 颜 ไห 色 ม 还好看 แล้วก็ 关 ปลอ 键 ด 是 ภัย 还 ด้ 很 วย 便宜啊 เป็นออร์แกนิก 我 ไม่ 带 เป็น 你 อันต 去 ราย 我什么时候去带你去体验一下吧一次才要几十块钱我们外面随便染一个头发是不是 แล้ว 几 ก็ 百 ครั้ 块 งหนึ่ง 钱 เนี่ยใช้แค่ไม่กี่สิบบาท คุณก็ผม 我觉得我们在这 เรา 种 ก็ 是 แบ 非 บ 常 ว่า 生活化因为这就是我们 โป 日 ก 常 แบบ 在朋友 ง่าย 就 ๆ 是 เล 哪 ย 怕没 ใช้ 有做爱 เว 动 ลา 之 แค่ 前 ประ 我 มาณ 们跟日 20 常 นาทีก็เส 跟 ร็จ 朋友也是经常交 แล้ว 流 ก็ 这 ไม่ 些 มี 话 กลิ่นแอ 题 มโมเนียด้วย 护肤品呀衣服呀日用品呀保健食品呀我们是其实这些东西都是我们日常离不开的所以用这种生活化的这个必需品去邀约的话我觉得就很 ถ้า 简 สม 单 มติว่าเราใช้เอา 很多 เหมื 人 อนกั 觉 บว่า 得 ข 这 อง 个 ใช้ในชีวิตประจำวัน 好 คือทุ 难 ก 就 อย่า 是 ง 把 ที่เรา 人 ใช้ 约 อ 上 ยู่ 来 ทุ 好 กวัน 难 อย่างเงี้ย 其实不 เรา 是好难是我 แนะ 们有 นำ 时 สิ่ง 候 เหล่า 把这 นี้ 个 แล้ 事 ว 情 ก็ 复 เห 杂 มือนกับ 化 ว่า 了 แนะนำให้กับเขา 你 เนี่ย 想的是 มัน 让 เป็น 他 สิ่ง 来 ที่ง่า 做 ย เพ 你 ราะว่า 让他来什么 มันไม่ 了 ต้อง 解 จำเป็นต้องใช้ 了 เงิน 解 เย 一 อะ 个什么什么什么电商平台了解一个什么这个就说好像类似于你一说就把它说成像以前的直销一样的 แต่ 一说 ถ้า 就 วัน 说 เนี้ย 成 เรา 好 ไป 像就是 พูดเหมือนแบบไปนัดกับเขาอะนัดบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยรู้จักห้างรู้จักเหมือนกับว่าธุรกิจนึงแล้วก็เหมือนกับว่าหาเงินได้ยังไงอะไรเงี้ยฟังเสร็จแล้วเนี่ยคือถ้าเราพูดแบบสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกว่ามันก็คือว่าเป็น direct sale อะเราชวนเขาทำ direct sale อะไรเงี้ยคนเขาก็จะ 是 ปิ 一 ด 个 ใจ 事业机会了所以这个时候我们就发现很难เพราะว่าเราไปพูดธุรกิจกับเขาเราก็จะรู้สึกว่ามันยาก然后我大多数我觉得80%到90%以上的邀约我都是围绕产品来邀约的แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วที่อาจารย์เขานัดเนี่ยเขาประมาณ90%เขานัดก็คือเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์我们今天跟别人讲事业的时候不是每个人都能接受的有的人他就听不懂有的人他不需要有的人他很防备很抵触บางคนเขาฟังไม่รู้那个预防性是很强的所以我建议大家我们大多数时候就是用产品来邀约 ส่วนใหญ่แล้วเราคือทำเนี่ยก็คือว่าให้นัดทาง当然就是说比如说你不方便说产品的前提下就刚才我说的是吧有空我们在一起坐一坐呀吃个饭呀聊聊天呀好久没看到你了 แล้วถ้าวันนี้เรายังแบบว่าไม่พูดเหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ไม่ได้เราก็อาจจะเริ่มต้นโดยการแบบว่าเจอกันก็คุยกันก่อนแล้วก็นัดกันมากินข้าวหรือว่าแบบว่าให้สนิทกันมากขึ้นติดต่อกันบ่อยขึ้นอะไรเงี้ย就是平时生活怎么来我们现在还是怎么来好不好เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันคือยังไงเราก็ทำตามกับว่าในชีวิตประจำวันที่เราทำ那有的人呢有的人呢还是也可以用一些事业的方式比如说他这个人就是 แต่ 比 ว่า 较 บาง 有 ค 梦 น 想 อาจ 的 จะใช้ 他也确 วิ 实 ธี 在找 แนะ 机 นำ 会 ธุร 的 กิจเพ 也 ราะว่า 是 พอ 个 ดี 生意 คน 人 นี้เขาอาจจะต้อง 除 การ 了产品邀约以外呢 โอกาสทางการเงิน我们还可以结合一些事业的一个话术结合一个事业的话术大家就是给大家现在我们今天就是先给大家讲一些简单的话术然后接下来讲一些邀约的原则和它的一些注意事项那话术是非常简单的而且话术它每个人他都有一些好的一些方式方法所以只是给大家做一个参考ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟังนะก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับว่าเขารวมวิธีก็คือว่าวิธีการพูดนะคะให้ฟัง我遇到一件事情对我们都有很大的一个好处回头电话里面呢我也一下子也说不清楚回头我安排เราก็อาจจะบอกเขาว่าเนี่ยช่วงนี้ได้เจอธุรกิจหนึ่งซึ่งมันรู้สึกว่ามันดีมากแล้วก็มีประโยชน์มากๆอันนี้คือพูดกับคนที่ต้องการธุรกิจนะถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นส่วนน้อยนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำก่อนโดยการเข้าทางสินค้าใช่ไหมแต่ว่าบางคนน่ะถ้าเขาต้องการธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาได้ก็คือว่าช่วงนี้เจอธุรกิจอย่างหนึ่งรู้สึกว่ามันดีมากแต่ว่าเราตอนนี้พูดในโทรศัพท์มันอธิบายยากแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเรานัดเวลากันแล้วมาคุยกันดีไหม拍一下我们一块儿去了解一下
หรือไม่ก็เราอาจจะนัดเขาไปที่อาจจะเหมือนกับว่าถ้ามีอย่างของแว่นก็คือพูดเองเป็นเราก็พูดเองให้เขาฟังเลย邀约一定是简短，然后呢 เขาบอกว่าการนัดเนี่ยจะต้องแบบสั้นที่สุดง่ายที่สุดคืออย่าพูดเยอะ干脆利落，而且就是要引起对方的一些好奇心，就不能说太แล้วก็จะต้องเหมือนกับว่าให้เขารู้一สึก定是ว่าอยาก点รู้到为止。แล้วก็พูดแค่或者ตรง你可以说จุดที่สำคัญก็พอ你想不想在不影响你现在生意的前提下再增加一个项目呀？เช่นเราอาจจะบอกว่าคุณอยากที่จะมีเหมือนกับว่าเป็นรายได้พิเศษซึ่งคุณไม่กระทบกระเทือนชีวิตประจำวันของคุณแต่ว่ามีรายได้อีกทางหนึ่งคุณสนใจไหม我这有一个不用投资就能赚钱的项目ตอนนี้ก็คือว่าได้รู้จักธุรกิจหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแต่ว่าเราก็สามารถมีรายได้有的人他会拒绝对不对我们在邀约过程当中我们如果以事业去แต่ว่าบางคนเขาอาจจะปฏิเสธ他有可能说我很忙呀我不感兴趣呀或者怎么样然后你可以再问他你想不想以后不干了还有收入呀ถ้าเขาพูดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็นี่ไปก่อนแล้วก็ต่อไปเราก็อาจจะบอกว่าคุณเคยคิดไหมว่าเหมือนกับว่าถ้ามีงานหนึ่งที่แบบว่าเราไม่ต้องทำแล้วแต่ว่าวันหนึ่งถ้าแบบเราหยุดเราไม่ได้ทำแต่ว่ามันมีรายได้เข้ามาคุณสนใจหรือเปล่า干了还有收入那很多人在这个时候他就会想一想不干了还有收入这是不是我们大多数人所追求的คิดว่างานอะไร就你要找到什么，就是你要讲这句话的时候，一定是要给到他一个就是需求，就是你可能他会什么拒绝你，他其实是有需求的，但是他会习惯性的拒绝你，然后我们要去慢慢的去制造他的需求，也就是说去挖掘他的需求。不干了的有钱，我觉得这是我们所有人未来想要实现的。所以有的时候，就是当对方拒绝我们的时候，我们不要马上就觉得，哎呀，ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราถูกปฏิเสธเราอย่าคิด人的拒绝，它是一种下意识。เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะสำเร็จในครั้งเดียว而且类似于ครั้งเดียวเขาไม่เหมือนกับว่าไม่เขาเรียกว่าไม่ตอบรับแล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่3ไปเรื่อยๆ那我觉得没有关系的你一定要去引导他去挖掘他的需求每个人都是有需求的ทุกคนมีความต้องการ当你挖掘了他的需求的时候他就会犹豫一下考虑一下那我是不是要安排是吧那你哪天有空你就过来然后也可以这样说其实我觉得这个都是相通的这些所有的话术都是相通的回头可以把这些话术发给大家就告诉你一件好事情不用赚钱不用投资就能赚钱的一个机会可以在不影响你这是针对这个เขาก็อาจจะบอกว่าเราเคยมีธุรกิจนึงคือไม่ต้องลงทุนอะไรแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะหาเงินคุณสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย上班一族的他可以在不影响你现在工作的前提แล้วตอน下นี้คุณ再增加一份收入ทำงานอยู่ก็มันก็ไม่กระทบกระ更好เทือนงาน适合ที่คุ你ณทำแต่ว่ามันก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับคุณสนใจ他有可能会问什么样的机会呀或者说哎呀算了我现在这样子挺好的或者说我没有时间那你再去引导แต่ว่าเราอย่าไปพูดกับเขาในโทรศัพท์呀เลยนะคะเราต้องนัดเขามาเจอกันแล้วก็คุยกันอีกที你想不想以后ต้องเจอหน้ากัน都不用这么忙了难道你想一辈子都这么忙吗是不是每个人เราอาจจะคิดว่าคุณเคยคิดไหมว่าคุณจะต้องทำงานแบบยุ่งทั้งวันตลอดชีวิตแล้วก็พอคุณหยุดเงินก็ไม่มีเข้าแต่ถ้าวันนี้คุณมีธุรกิจหนึ่งที่แบบว่าคุณทำไปพยายามไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วพอถ้าคุณหยุดเนี่ยก็มีเงินเข้ามาตลอดเวลาคุณคิดว่าดีไหม有的人都会说哇我很忙有的人上班忙有的人做生意忙是吧总之就是很忙但是忙不就是为了更好的赚钱吗เพราะว่าทุกๆคนน่ะก็คือยุ่งทุกๆคนนะตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยก็คือยุ่งกับการหาเงินอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เรายุ่งก็คือเราก็คือหาเงินใช่ไหม所以有的时候当别人拒绝的时候我们要有一句话反问过去你想一辈子都这样忙吗แล้วถ้าเราถูกปฏิเสธเราอาจจะถามเขาว่าแล้วคุณอยากที่จะแบบยุ่งอย่างนี้ตลอดชีวิตเหรอ你忙到什么时候是个头呢คุณคิดว่าคุณจะยุ่งไปถึงเมื่อไหร่
เมื่อไหร่คุณถึงจะหยุด好，然后呢，如果你想了解啊，你大多数时候，当我们反问过他的时候，他都会犹豫一下，哎，他在思考，对呀，你说的有道 ก็理 คือว่า 啊。 เราต้อง 然 ใช้ 后我们 วิ 就 ธีถาม 接下来再 ใช้วิ 说， ธีถาม 如果 เขา 你 คือ 想 อย่า 了 ไป 解， พู 那 ด 你就 แข่ง 抽 กับ 点 เขา 时 นะ 间过来 อย่า 看 ไป 看 พูดแบบว่า 啊。大家注意这个语 เหมือน 气 กับ 很重要啊。如果你想了解，你就抽 เขา 点时 พูด 间 มา 过来 แล้ว 看 เรา 看。 ก็พูดเหมือนกับ 就 ว่า 说我 กระ 们 ท 是 บ 一种高 กัน 姿 อ 态 ย่าง 的， เงี้ย 就 มัน 是 ก็ทำให้ 他 เขา 需要这个 ฝ่าย 机 ตรง 会。 ข้ามเขารู้สึกว่ามัน 我是在 ยิ่ง 想 โมโห 帮 หรือ 助 ว่าอะไรเงี้ย 你， แต่ว่าเราจะต้อง 我不是今天要求 เหมือน 你 กับ 去 เข้า 干 ใจ 什 เขา 么。 แล้วก็พูด 待会儿我会讲 ค 到 ล้า 啊， ยๆกับ 邀约 ว่า 的原则啊，一定是高姿态。所以 พูด 这些 ตาม 话 เขา 术 ไป 呢 ก่อน 是 แล้ว 死 ก็ 的， ค่อย 那希望 ถาม 大家 เขา 呢 ดู 就 ว่า 要 เอ้ย 回 คุณ 去 คิด 要 ว่าอย่างนี้คุณคิด 要 ว่าอ 去 ย่างนี้อะไร 多 เงี้ยใช้ 背 วิธี 它 ถาม 啊， ให้ 那 เขา 多 คิด 练习啊，在打电话之前一定要多 แล้ว 练 ก็ 习啊。 ก่อนที่จะโทรติดต่อหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะต้องฝึกก่อน เราจะต้องฝึกตัวเองก่อนก็คือว่าเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนก่อนที่จะโทรติดต่อ 熟练，包括你的语气语速要掌握的恰到好 ไม่ว่า 处， การ 这 ที่ 个 จะ 时候成 พู 功 ด 率 หรือ 才 ว่า 能高一 น้ำเสี 点。 ยงหรือว่าอะไรทั้งหลาย 好，下面还有啊，想不想知道我最近在做什么呀？啊，这就是一种好奇的方式去邀约，告诉你我正在做一件非常 อย่าง 大 เรา 的 บาง 事 ที 情 เราอาจจะถามว่าเอ้ย 啊 คุณ 大 ตอน 的 นี้ 项 ทำ 目 อะไรอยู่ ตอนเนี้ย 这两天 ผม 你有 ท 空 ำธุร 过 กิจ 来， อย่าง 我再 หนึ่ง 慢慢告诉你吧。 ซึ่งไม่ต้องลงทุนอะไร 你 เล 什么 ย 时 แล้ว 间 ก็ 有 ตอน 空 เนี้ย 吗？ ก็มีรายได้ 明 ต่อ 天 ไป 还是后 เป็น 天？ passive income ก็คือว่าหยุดแล้วคุณก็ 到 มี 后 รา 面 ย 的 ได้ 时候 เข้ามา 啊，一定要掌握这个语 ก็ 气 คือ 啊。 ทำพูดให้ 先 เขา 是 รู้ 卖 สึกว่า 关 อยาก 子， รู้ 后面是什么？高姿态。还有一些朋友关系比较好的，那就是一句话，对吧？晚上有空吗？晚上有没 ถ้า 有 เป็น 空？ เพื่อนที่สนิทมากๆเรา 我 อาจ 有 จะ 一 ถาม 件 ว่า 事 เอ๊ะ 情想跟你 กลาง 商 คื 量， น 你马 ว่าง 上就 ไหม 过来一下。 ว่างเข้ามาคุยกันอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอ 不 คือไม่ 用 ต้อง 在 พูด 电 อะ 话 ไร 里面说很多，就是非常 ไม่ 快 ต้อ 的， ง 就 พูด 非常 มาก 干 ไม่ 脆 ต้อ 的、 งพู 果 ด 断 เย 的 อะ 就是告诉他有非常重要的事情我要跟你商量。 ก็บอกเขาว่าถ้าเรามีเหมือนกับว่าเรื่องสิ่งที่สำคัญอยากที่จะคุยอะไรเงี้ยเรามาคุยกัน 什么事情？他会问什么事情啊？你 เขา 说 ถามว่าเรื่อ 电 ง 话 อะไร 里面说不清楚 แต่ว่าในโทรศัพท์คุยกันไม่รู้ 就可以 เรื่อง 了 อ่ะเดี๋ยวว่างมาคุยกันที่บ้านดีกว่า 啊。真正我觉得真正有效的邀约都是干脆利索的。 การที่เราจะนัดคนเนี่ยก็คือว่าจะต้องแบบพูด 还有 ง่าย 的 ๆ 时候就 สั้ 说， นๆก็ 哎， พอ 你今天晚上我带你去一个好地方，你穿 ห 的 รือไม่ 正 ก็ 式一 คืน 点， นี้เดี๋ยว 我 ผ 会 มจะ 介 พา 绍 คุณ 几 ไป 个非常 ที่ 重要的朋 ที่ 友 หนึ่ 给 ง 你认识。 หรือว่า 这些 จะ 都 แนะ 是 นำ 关 คน 系 คนหนึ่ 到 งให้ 位 คุ 的 ณรู้ 情 จัก 况下的一个邀约的方式。好 อั 的 น，นี้ก็คือวิธี 那话术刚才说了千篇万律啊，而且จริ 不 งๆ 是 แล้ววิ 千 ธี 篇 กา 一 ร 律的 พูด 啊， มี 是 เยอะ 千篇 แยะ 万 นะ 化 คะ 的。那每个人他有不同的话术，我只是给大家 แต่ละคนก็มี 做 วิธี 几 พู 个 ดของ 举 แต่ 几 ละ 个 ของ 例 ตัว 子 เอ 而 ง 已。那我们接下来看看啊，邀约的原则，邀约的原则 ที 非 นี้เรา 常 มา 重 ดู 要 ว่า 啊。 นะคะหลัก 我们刚才说了，一定是 ของ 高 การ 姿 นัด 态、高兴奋度，你的说话要有 เรา 力 จะ 度， ต้องเวลา 一 ที่ 定 เรา 要 พูด 自 เราจะ 信， ต้อง 绝 มี 对 ความ 的 กระ 自 ตือ 信。 รือร้นเราจะต้องมีเหมือนกับให้ 高 เขา 姿 รู้ 态、 สึก 高 ว่า 兴奋度，就是 มัน 首先 แบ 你 บ 为了他好，然后是吧， เรารู้สึก 带 ก 着 ระ 一 ตือรือ 种 ร้น 神 มาก 秘 ให้ 感 คน 啊， เขา 一 อยา 种 ก 兴 รู้ 奋度去跟他讲。所以这个话术是一定要练习的啊，要演 สิ่งเห 练 ล่า 演 นี้เราจะ 练 ต้อง 的 ฝึกนะคะ 绝对的自信是吧？ เราจะต้องมีความเชื่อมั่น 你就是为了 มาก 就是 ๆใน 想 สิ่งที่ 帮 เรา 助 พูด 他，你要让他明显的感觉到你正在为他介绍一个难得的机会啊， เรา 啊 จะ 去 ต้องให้ 增 เขา 强 รู้ 对 สึก 方的 ว่า 好奇心。 เหมือนกับว่าสิ่งที่เราพูดเราบอกเขาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ไม่เคยมีมาก่อน 你是为他好，你是 แล้ 为 วเรา 他 ก็ 好。 เหมือนกับว่า 第二个呢就 อยากให้ 是 เขาดีเราอยาก 三不 ให้ 谈， สิ่งดีๆกับ 三 เขา 不谈啊，这个地方大家注意啊，很多人 แล้ว 他 ก็ 会 สามอย่างที่ไม่ให้พูดนะคะห้ามพู 出 ด 现这个犯的很多人在这个地方他就犯 มี 错误 คน 了。 หลายๆคนที่ทำ 三不谈啊 ผิดตรง 因为 นี้ 我们在邀约的时候，我前期不可能跟他讲太多，我要不就跟他讲啊，有个什么样的好产品，要不就跟他讲是吧，有一个好机会，那他肯 หนึ่งก็คือว่าเราอย่าพูดเยอะนะคะ เราก็บอกแค่ว่าเรามีสิ่งดีๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆอยากจะแนะนำให้ลองใช้ หรือไม่ก็มีโอกาสดีๆอยากที่จะให้รู้จักให้ได้เข้าใจอะไรเงี้ย 你反过来会问嘛，哎，什么样的产品呀？ ของ 或者 อะไร 说 เหรอ 什么 สิ 样 น 的 ค้า 公 อะไร 司呀，你就直接跟 หรื 我 อว่า 说 บ 嘛 ริ。ษัทอะไร 然后大多数时候，这个时候我们的伙伴会怎么样呢？ คนส่วน 他 ให 就 ญ่ 开始滔滔不绝，就开始告诉别人了 ก็จะทำ 啊 ไมคะเริ่มอธิบายนะบริษัทอธิบายแผนการตลาดอธิบายใหญ่เลยธุรกิจอะโทมี่ดียังไงอะไรเงี้ยนะคะในโทรศัพท์ 爱多美产品怎么好是吧？哎呀，韩国科马，韩国原子力， อธิบาย 然后在全世界又怎么样 เกาหลีโคมาเกาหลีอะไรเงี้ย 我 นะคะ 发 อ 现 ธิบาย 绝大多数的伙伴，我们在这 อันนี้ก็ 个 คือสิ่งที่เรา 环节啊， ทำส่วน 都 ให 会 ญ่ 犯这样的错误，甚
甚至有的伙伴呢就直接开始讲公司了，บางคนก็เริ่มพูดถึง啊，อ公司ธิบาย爱多美บริษัท怎么นะคะ样啊，
บริษัทดี然มาก后อะไรอย่างเงี้ย这个讲模式，讲制度直接หรือ就上ไม่ก็พูดแผ来就会นการตลาด说别人的公司怎么不好，哎，我们的爱多美怎么บ好，ริษัท然后我们อื่นเนี่ยไม่的制度是ดียังไงอะโทมี่怎么样的，ดียังไง巴不得一口气在电话里面所ก็有东พู西都ด是一นะคะ股脑พูด的แบบเยอะ倒给对方มากในโทรศัพท์在这个时候会出现什么情况？大家告诉我ถึงตอนนี้คุณรู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น大多数时候对方就会说，哎呀，这种东西太多了，เขาบอกว่า不感兴趣。เยอะของพวกนี้เยอะมากบ这个ริษัท不就跟那เหล่านี้เย个什么อะแยะมากมาย安利差不多吗？ก็เหมือนกับ这个不就跟เหมื那อนกับ个什么แอม电商เวย์ใช่ไหม平台ล่ะ差不多吗？哎呀，太多了，太多了，是吧？我现在没有เขาบอก时间，ว่าเยอะเยอะไม่ฉัน直ไม่接就สนใจหรอก在电话里面就拒绝你了，是还是สุด不ท้าย是？เขาก็คือปฏิเสธเราในโทรศัพท์เล所以ยเรา大家记住ก็หมดโอกาส邀约的原则一定是三不谈。邀约我们今天就是邀约，它不是讲计เขา划บอกว่านัดก็คือนัดนะ很多คะ人把邀约当成了讲计划，ห้ามพูด在电话里面就开始跟他讲公司产品制度就开始讲。เรา邀อยากจะ约我们今พู天的ด目的就是为了见面。เพราะว่าการนัดเนี่ยก็คือ见面เป้าหมายก็คือ所ว่าให้有的问题เจอกัน都不是问题เจอหน้ากัน只要能见到面，我觉得几乎成交就是100%，对吗？ถ้าเราได้เจอกันแล้วเนี่ยนะคะโอ所以กาสก็คือ不要在电话里100%切记不要在电话里面说太多。ดังนั้นต้องจำให้ได้นะคะห้าม电ใช้ 话วิธีก็คือว่าพูดใน最好โทรศัพท์控制在2分钟以内。แล้วก็เวลานัดเนี่ยก็จะต้องให้ใช้เวลาแค่2นาที这是一个重要的一个点吧，大家一อัน定นี้ก็คือ 要记下。จุดที่สำคัญ第三点就是我们自身的一个专业化的一个素质。不管是语言的熟练度，还是我们的业务แล้วก็ที่知识3ก็คือ还是สิ่ง我们的ที่สำคัญก็คือ自ว่า身的เวลา形ที่象和เราจะนัด状เนี่ย态นะคะก็คือ其实การ在พู邀约之ดด้วยความเชี่前ยว都已经ชาญกัน开始准备好的。ก็คือสิ่งที่เราจะคุยเนี่ยนะคะเราจะต้องให้เขารู้สึกว่า是吧？任何事เรามี情ความ我เชื่อมั่น们都是要事先准备好的，你没有ก็准คือ备就是ทุกอย่างเราจะ在准备ต้องเตรียม失败。พร้อมก่อน很多人是ที่จะนัด拿起电话หรือว่าก่อน刚ที่จะ听说คุย完爱多美就很兴奋，然后拿起电话在现场就开始打了，然后对公司也没有一个深入的一个了解，自己都บาง还没有คนเนี่ยนะคะก็非ยัง常的ไม่ได้เข้าใจ自信，บริ自ษัท信来อะไร自于มากเลย我们对แล้วก็公司的一个เหมือน全กับว่า方位的บาง一个了解，ทีก็ไม่มี对吗？ความเชื่อมั่น说你的ก็专โท业รศัพท์นัด专业แล้วก็素质คุย很重要。还有อัน我นี้สำคัญ们自身的一มาก些นะถ้าทำแบบนี้状ไม่สำเร็จแน่นอน态打电话的状态也是非常重要的แล้วก็打电话一定要有个好状态，อารมณ์一定ของเรา 要 ก็ 调整สำคัญ好自己。เราจะต้องเหมือนกับว่าให้เรารู้สึกมีความกระตือรือร้นมีความตื่นเต้น我觉得很多以前做销售的人都是在打邀约电话之前都是要什么运动一下，或者说对着บางคนนะมีหลายคนเลยที่เขาทำเหมือนกับว่าก่อนที่จะนัดเนี่ยนะคะเขาจะแบบออกกำลังกายก่อนอะไรก่อนให้ตัวเองรู้สึกมีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋ามีความตื่นเต้น镜子是吧？练习微笑先自己去找到那种感觉这个时候成功率会加大的，真的是这样子千万不要躺在沙发上躺在床上这个卧在沙发上去打这个电话你这个状态其实有的时候你的状态会直接传递给对方的如果我今天把自己打扮得非常的职业精气神都非常好，在这个情况下我们再去打这个电话的话，你相信对方能感受到我们的เราจะต้องมีความกระตือรือร้นมีเหมือนกับว่ามีพลังนะคะ所以在邀约之前大家注意一定要先学习先学习ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียน对爱多美ก่อน公司有一个深入的了解这个是แล้วเราก็จะต้องเหมือนกับว่าเข้าใจธุรกิจอะโทมี่อย่างลึกต้องเข้าใจอย่างจริง时候呢你就充满了自信ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อมั่น自信才能够什么有兴奋度才能เพราะว่า后面才有ความ高姿เชื่อมั่น态เราก็จะมี自信是เราจะ关พูด键อย่างกระตือรือร้นเราจะพู这是ดอย่างด้วยความเชื่อมั่นอย่างมั่นใจ三个原则就是做好充分的准备เราจะต้องเตรียมให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ每个人他可以设计适合自己的台词或者适合对方的一个台词要把它设计好所以这个工作呢我们大多数伙伴是没有去做的所以你的成功率是不高设计好台词然后把它背下来然后还有一个注意要点就是不要用欺骗的方式去邀约别人แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอย่าใช้วิธีการโกหก你过来呀给你介绍一个女朋友呀อย่างบอกว่า他一来一看哪里是叫我吃饭的ที่บ้านกินข้าวอะไรเงี้ยหรือว่าไป说是ที่ไหน让我来กิน吃饭其ข้าวเสร็จ实พอ是让我来ไปถึงที่听นู่น课的เหมือนกับว่าคุย他是不是会很กลายเป็นว่าชวนเขาไปฟังธุรกิจหรือว่าไปเหมือนกับว่าประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้ามเด็ดขาด然后还有一个注意的要点就是说
当这个客户他是新客户啊，他是新朋友，他没有了解过爱多美，他也没有体验过爱多美的产品，แล้วก็ถ้า那这个时候呢，เพื่อนของเราเนี่ยเป็นเพื่อนใหม่โดยที่เขาไม่เคยรู้จักอะโทมี่ไม่รู้จักสิ่งเหมือนกับว่าธุรกิจ一定不要让他同时邀约很多个人啊，要做1对1的。 ก็คือว่า 你要先把 เรา 他 นะคะ 一 อย่า 个一个 พ 的 ยา 邀 ยาม 约 นัดห 做 ลายๆ 1 คน 对 ที 1 เดียว 深度的工 นะ 作 คะจะต้อง1 这 ต่อ 也是1我 ดี 们以 ที่สุ 往 ด 容易犯的一个错误啊！一 เพราะว่าอะไร 邀 เราพ 约 ยายามคิด 好 ว่า 多 อยากแบบ 个 นัดทิ้งห 然 ลา 后 ย 就 ๆ คนอะไร 想的 เงี้ย 是 เราจะได้แบบสามารถ 一 พูด 下 ที 子 เดี 都 ยว 把 เล 他 ย 们 อะไร 成 เงี้ย 交 แต่ 掉 ว่าบางครั้ง 啊 เนี่ย 不要 นะคะ 着 ถ้า 急 คนนั้นเขาไม่เข้า 一 ใจ 个一 มัน 个 ก็ 来。 กลายเป็นว่า 爱多美 เหมือนกับ 啊， ว่าห 你 ลาย ๆ คนมัน 你 ก็ 人太 คื 多 อ 了的 เขา 话，你根本就 เขา 没有办法去讲 รับ 啊。 ในสิ่ง 有的 ที่ 人 ไอ้ 认 นี่ 可，有的 ไม่ 人 ได้ 不认 ก็ 可 คือว่าเราควบคุมไม่ 啊， ได้ 所以不 นะ 能 คะ 邀 บาง 约 คน 太 เนี่ย 多 แบบ 的人 คุยคนนี้ 啊。 คุ 同 ย 时 อยู่ 呢，就 เวลา 是 เราพูดกับคนนี้คนนู้น 姿 พู 态 ด 比 อะไร 说不 เงี้ 重 ย 要， นะ 就是 มัน 说 ไม่มีสมา 邀约 ธิ 不 ใน 成 การ 功也没有 รับ 关系，是吧？永远都是下一个啊，你不缺人。那我们今天邀约不成功的原因在哪里呢？邀约不成功，总结了一下，总的来说就是3点。第一个是心太急了， เขาบอกว่าแล้วก็ที่เรานัดแล้วไม่สำเร็จเนี่ยมันก็มี3อย่างนะคะที่มันเป็นปัญหานะคะอย่างที่1ก็คือทัศนคติ 心太急了，就是前期的铺垫没有到位的时候，你 เรา 就 รีบ 邀 เกิน 约， ไป 或者说你就认识了，关系没有到位，就刚刚认识你就马上要去邀约 บางทีเนี่ยแบบเรา 他， เพิ่ง 或 จะ 者 รู้จัก 说 คน 你 คน 就 นี้ 是 แค่นั้นเองเรา 没 ก็ 有 นั 一 ด 个 แล้วนะคะเรา 体 รี 验 บ 产 เรา 品 อ 的 ยาก 一 ที่ 个 จะ 过 ให้เขา 程， รู้ 你就马上就想让他来做这个事业。很多时 อยาก 候 ที่จะให้เขา 以事 ทำธุ 业 ร 切 กิจ 入的话，这要注意方式方法， แล้ว 要 เรา 看 ก็ 人 พู 的 ดแบบ 啊， ธุรกิจกับเขา 看具体的情况的话，所以大多数邀约不成功就是太着急了有的人 ส่วน 甚 ใหญ่ 至 แล้ 见 ว 了一 ที่ไม่ 面就 สำเร็จ 马 ก็ 上 คื 就 อเรา 想 รี 搞 บเกิ 定 นไป 他就想把他邀约过来跟他讲爱多美这种情况下是欲速则不达做 ถ้า 销 เรา 售 เหมือนกับ 它 ว่า 就 รี 是 บ 一 อยา 个 กที่จะ 长 ให้ 期的 เขา 一个 รู้จัก 铺 ธุ 垫 ร 和 กิจ 累 อะโท 积 มี่ 人 อยาก 脉 ให้ 的 เขา 一个过 ทำอะไร 程 เงี้ยนะคะส่วน 去 ใหญ่ 建立信任度的一个过 จะ 程 ล้มเหลว 当你的信任度建立到位了以后很多事 แล้ว 情 อย่าง 都是 ที่ 水 สอง 到 ก็ 渠 คือ 成 อะไรก็ 第 คื 二 อ 个原因就是不自信 ความเชื่อ 今 มั่น 天 ใน 你自 ตัว 己 เรา 对爱多美还不太了解产品都还没有用那对方你 ควา 在 ม 邀约的 เชื่อ 时 มั่น 候 ของเรา 对方 ด้วย 如果 นะคะ 说 ก็คือว่าเราจะต้องมี 打 ความ 击你 เชื่อ 的 มั่น 话 เราจะ 你 ต้อง 自己 เข้าใจ 有 ใน 可 ธุร 能就 กิจ 什么就放弃了不自信自己就觉得哎呀是吧说不清楚因为你没有找到方法第三个就是废话太多该说的 ที่สาม 也 ก็ 说 คือ 不 อะไร 该说的 ก็ 也 คือว่า 说 พูด 一个 สิ่ง 电话 ที่มัน 拿 ไม่ 起来就 จำเป็น 没 อะ 完 ที่ 没 มัน 了 แบบ 打得对方恨不得把你挂掉为 พู 止 ดเหมือนกับพูดเยอะเกินไปนะ 基 คะ 本 พู 上 ด 就 แต่ 这 สิ่ง 3类 ที่แบบ 原因所以所有的 ไม่ใช่จุด 失败 สำ 都 คัญ 是有 นะ 原因的 ไม่ได้ 所 พู 有 ด 的 ประเด็น 成功都 สำ 是 คัญ 有 อะไรเงี้ย 方 พูดเย 法 อะเกินไปจนค 你 น 今 อื่น 天不 เขา 学 ฟัง 习的 แล้ว 话 รำคาญ 真的会 เขา 浪 ก็ 费我 อยาก 们 ที่จะ 很 วาง 多的 โทร 资 ศั 源 พท์ 很多人身边不差朋友但是他缺什么这些销售的技巧邀约的一些技巧所以他把很多的人脉就是好像很难去启动因为 ก็ 邀约 มี 了 ห 几 ลาย 次 ๆ 过 คน 来 นะ 的 คะ 话 ที่แบบว่า 你 มี 后面 เพื่อน 再没 เย 有 อะ 办法 แต่ 去 ว่า 邀约 ก็คือว่าอยากที่จะชวนแต่ 所以 กลั 看 บ 懂 ชว 爱 น 多 ไม่ 美 สำ 之 เร็จ 前 ก็ 并 เพราะ 不 อะ 是 ไร 第 ก็ 一 เพ 时 ราะ 间 สิ่ง 赶 นี้ 快就列名单打电话看懂爱多美之前在你工作之前在你打电话之前一定要什么大量的用产品然后对公司 ก่อน 有 ที่ 一 เรา 个 จะท 深度的 ำก่อนที่เราจะไปแนะนำหรือว่าไปบอกเนี่ยนะคะเราอย่างแรกก็คือเราจะต้องใช้สินค้าพยายามใช้สินค้าทุกอย่างแล้วก็เข้าใจสินค้าทุกอย่าง了解再学习一些方式方法技巧再去 แล้ 开 ว 始 ก็ 工作 เรียนรู้ 好的 นะคะ 那 ฝึก 邀约呢很多时候呢其实我们是为了体验邀约刚才说了不是为了讲计划讲计划是后一步了 เวลาที่ 那我 เรา 们就 นัด 是 เนี่ยนะคะ 想 ก็คือ 你 การ 想 นัด 跟他讲 อย่าง 爱多 อ 美 ย่าง 事 ที่เมื่อ 业 กี้บ 前 อก 景 นะ 的时 ก็ 候 คือ 前 นัด 期的时候 เจ 你 อ 要 กัน 做好 ไม่ใช่ 体 ว่า 验的 เรา 工 จะ 作 ไป 做好 พูด 体 แนะ 验工 นำบ 作 ริ 以 ษัท 后 อะไร 呢 เรา 你 นั 就 ดเสร็จแล้ว 接 เรา 下来 ค่อย 开 มา 沙龙会 เจอหน้า 讲 กัน 公 แล้ว 司 ค่อยพูด 包括一日研讨会他就很容易接受了如果产品 ถ้า 没有体验 เรา 的时 เหมื 候 อนกับนัดเสร็จแล้วได้เจอกันแล้วเขาเข้าใจแล้วเราค่อยๆไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเขาก็จะยอมรับมากกว่า